สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในลำดับที่ 3 ของ 10 อันดับพันไม้น่าเลี้ยงในเมืองไทยลำดับที่ 3 มะสังครับมะสังเป็นพันไม้ที่นิยมมาทำบอนไซนานมาแล้วนะครับตั้งแต่ยุคที่บ้านเราเริ่มเล่นบอนไซกันใหม่ๆนะครับมะสังเนี่ยถูกนำมาเลี้ยงครับโดยการขุดมาจากธรรมชาติซึ่งมะสังเนี่ยเป็นพันไม้ที่มีอยู่แล้วในประเทศไทยนะมีอยู่แทบทุกภาคของประเทศไทยนะภาคกลางภาคอีสานและไปทางภาคใต้นะครับซึ่งมะสังเนี่ยว่ากันว่ายอดอ่อนของเขาเนี่ยสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้นะครับและลูกของเขาเนี่ยจะมีลูกของมะสังเนี่ยก็นำมาขยายพันธุ์ได้เช่นกันนะครับมะสังจึงถูกขุดนำมาเลี้ยงเป็นบอนไซในยุคแรกๆของบ้านเราเลยนะครับลักษณะเด่นของมะสังเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นพันไม้ของไทยๆนะครับมันจะคุ้นชินกับอากาศเมืองเรานะครับมีลักษณะใบที่เล็กเขียวเข้มนะฮะเป็นมันและกิ่งที่เหนียวลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของมะสังนะครับคือผิวพันธุ์ครับมะสังเนี่ยจะมีผิวพันธุ์ที่สวยงามนะฮะผิวเขาจะแตกเป็นสีขาวนะครับยิ่งเลี้ยงนานผิวยิ่งดูเก่าแก่นะครับทีนี้มะสังเนี่ยโดยส่วนตัวผมเองนะครับผมมีความรู้สึกว่ามะสังบ้านเราเนี่ยมีอยู่หลายชนิดนะครับโดยที่ดูจากยอดอ่อนที่แตกนะครับบางต้นเนี่ยยอดอ่อนเขาจะสีเขียวยอดอ่อนบางต้นสีส้มบางต้นสีชมพูบางต้นออกเกือบจะแดงๆนะครับดูจากยอดอ่อนของเขาเนี่ยมันจะพอจะแตกต่างกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือดูที่ผิวนะครับดูที่ผิวบางต้นเนี่ยผิวเขาจะขรุขระฟูเลยนะครับขึ้นคล้ายๆข้าวโพดคั่วเลยขึ้นแตกฟูมากเลยแม้ว่าอายุจะไม่มากก็ตามนะครับบางต้นแตกเกล็ดออกมาแข็งครับแตกเกล็ดออกมาแล้วก็เกล็ดเนี่ยแข็งเลยติดกับต้นค่อนข้างแน่นนะครับบางต้นก็แตกเกล็ดออกมาไม่แข็งมากนะครับแล้วก็ไม่ฟูมากนะครับลักษณะกลางๆบางต้นก็มีเกล็ดที่น้อยครับแต่ว่ามะสังทุกชนิดที่เลี้ยงไปเนี่ยพอเราเลี้ยงไปนานๆนะครับลำต้นความเก่าแก่ของเขาเนี่ยที่ดูจากเกล็ดเนี่ยเขาจะฟ้องได้เลยนะครับว่าอายุของเขาเนี่ยถูกเลี้ยงมาอย่างยาวนานนะครับส่วนลักษณะของใบเนี่ยแม้ว่าใบยอดอ่อนจะแตกต่างกันนะครับแต่พอใบเริ่มแก่มาแล้วเนี่ยลักษณะใบเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นของมะสังเลยนะครับมะสังเป็นพันไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับชอบวัสดุปลูกที่โปร่งๆนะครับชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับคือด้วยธรรมชาติของเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาขึ้นในป่าในที่เป็นดินทรายหรืออะไรเงี้ยเขาจะทนความแรงได้แต่ว่าถ้าเรานำมาเลี้ยงเป็นบอนไซแล้วนะครับเราสามารถให้น้ำได้ตามปกตินะครับให้น้ำชุ่มๆนะครับพอให้น้ำชุ่มๆเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับวัสดุปลูกที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นใบกัมปูมาหมักนะครับแล้วก็ผสมหินภูเขาไฟส่วนบางท่านอาจจะใช้หินภูเขาไฟแล้วนำมาผสมวัสดุปลูกอื่นๆให้ดินโปร่งขึ้นก็ใช้ได้เช่นกันนะครับอันนี้เป็นที่สูตรใครสูตรของแต่ละคนนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับรูปทรงของมะสังนะครับทำได้หลากหลายรูปทรงนะครับถ้ามะสังที่ขุดจากธรรมชาติเราส่วนมากมักจะได้เป็นทรงต้นทรงเอี้ยวทรงเอ็นชายหรือทรงกลุ่มกอนะครับอันนี้เป็นที่ขุดมาจากธรรมชาตินะครับส่วนมะสังเนี่ยเมื่อเรานำมาตอนนะครับสามารถนำมาจัดรากนะครับจัดรากทำเป็นทรงต้นเอี้ยวได้นะครับนำมาเกาะหินก็ได้เช่นกันนะครับก็เกาะหินก็ได้ความสวยงามไปอย่างหนึ่งนะครับในลักษณะหินกับผิวพรรณของต้นนะครับที่บางครั้งเนี่ยดูเข้ากันบางครั้งถ้าผิวเรียบๆก็จะดูขัดกันก็จะดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับการสร้างมะสังเนี่ยนะครับมะสังเนี่ยเป็นพันไม้ที่เข้าลวดได้ง่ายนะครับกิ่งเหนียวทนต่อการเข้าลวดและทนต่อการดัดนะครับมะสังจะมีหนามนะครับถ้าเราลิดใบออกแล้วเราตัดหนามทิ้งก็สามารถทำให้เข้าลวดได้ง่ายขึ้นเมื่อเราตัดหนามไปแล้วนะครับหนามนี้จะไม่ขึ้นมาอีกยกเว้นเขาแตกกิ่งใหม่ขึ้นมาก็จะมีหนามนะครับเมื่อสร้างมะสังจบไปแล้วเนี่ยถ้าเราตัดหนามทิ้งออกทั้งต้นไปแล้วหนามเขาก็จะน้อยลงไปนะฮะยกเว้นกิ่งใหม่ที่แตกขึ้นมานะครับการเข้าลวดของมะสังเป็นไม้ที่กิ่งเหนียวและกิ่งค่อนข้างแข็งนะครับเพราะฉะนั้นลวดที่ใช้ในการดัดมะสังเนี่ยจะต้องใหญ่ประมาณครึ่งหนึ่งหรือเกือบเท่ากับกิ่งของต้นมะสังนะครับเพราะว่ากิ่งเขาเหนียวก็จริงนะครับแต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะแข็งนะอันนี้เป็นลักษณะ
ของต้นมะสังทั่วๆไปนะครับตอที่ขุดมาจากธรรมชาตินะครับต้องดูนะครับว่าช่วงที่เราขุดเนี่ยตุ้มต้องไม่แตกนะครับอันนี้เป็นข้อสำคัญในการเลือกซื้อหรือในการขุดมะสังนะครับคือตุ้มเขาจะต้องไม่แตกนะครับอันนี้เป็นลักษณะสำคัญเลยนะฮะเป็นข้อที่ต้องพิจารณาข้อแรกเลยครับการซื้อตอมะสังที่ขุดจากธรรมชาตินะครับนอกจากดูที่ตุ้มไม่แตกแล้วนะครับเมื่อเรานำมาปลูกลงกระถางอันนี้เป็นเคล็ดลับของผมเองนะครับที่ผมใช้ในการปลูกมะสังนะครับเพราะว่ามะสังเนี่ยที่ได้มาจากธรรมชาติเนี่ยพอขุดมาแล้วมาเลี้ยงแล้วมักจะตายนะครับโอกาสที่รอดเนี่ยอาจจะ 50-50 นะครับแต่ผมมีเทคนิคที่ผมใช้นะครับก็คืออย่างแรกผมจะดูตุ้มนะครับที่ไม่แตกนะครับตุ้มต้องดีนะฮะแล้วก็อย่างที่2เมื่อผมปลูกเสร็จแล้วนะครับผมจะไว้ในพื้นที่ลำไรคือได้แดดสักประมาณครึ่งวันช่วงเช้านะฮะผมจะเน้นนิดนึงว่าได้แดดครึ่งวันเช้านะครับช่วงที่ปลูกใหม่เนี่ยผมวางตรงไหนผมจะวางไว้ตรงนั้นเลยอย่างน้อย6 เดือนนะครับหรือครึ่งปีผมจะไม่ขยับกระถางที่ปลูกมะสังปลูกใหม่เลยนะครับอันเนี้ยจะทำให้โอกาสรอดเนี่ยสูงมากแล้วการรดน้ำนะครับช่วงที่เราปลูกใหม่เนี่ยต้องดูน้ำให้ดีครับปลูกใหม่ต้นไม้ยังไม่แตกใบนะครับก็รักษาความชุ่มชื้นในดินให้ดีนะครับแล้วก็ใช้ B1 หรือยาเร่งรากผสมยาฆ่าเชื้อราช่วยด้วยนะครับในการรดน้ำนะฮะแล้วก็พอเรารดน้ำไปแล้วเนี่ยก็ดูความชื้นอาจจะไม่ต้องรดทุกวันไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะครับอาจจะ 2-3 วันครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะช่วงที่มะสังแตกใบมาใหม่ครับช่วงเนี้ยเราถึงจะค่อยๆดูน้ำตามความเหมาะสมนะครับเมื่อเขาแตกกิ่งมามากขึ้นเราค่อยรดน้ำให้มากขึ้นถ้าเราให้น้ำแฉะตอนที่ปลูกใหม่ๆมะสังมีโอกาสตายได้นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนที่การดูแลไม้ที่ขุดจากธรรมชาตินะครับส่วนมะสังที่เกิดจากการกิ่งตอนของเราสามารถนำมาจัดรากได้ทำเป็นไม้ทรงต้นได้นำมาเกาะหินได้นะครับอันนี้เป็นข้อดีของมะสังนะครับและอีกอย่างหนึ่งมะสังสามารถเพาะเมล็ดได้นะครับคือมะสังเนี่ยถ้าอยู่ในธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาจะให้ผลนะครับและในผลของเขาเนี่ยเมล็ดเขาจะเยอะนะแล้วก็สามารถนำมาเพาะเมล็ดได้ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์มะสังอีกอย่างหนึ่งนะครับโรคและแมลงของมะสังนะครับมะสังมีข้อที่ควรระวังเลยนะครับคือช่วงที่มะสังแตกใบอ่อนนะครับจะมีหนอนผีเสื้อมาวางไข่นะครับเขาจะมาวางที่ใบของมะสังแล้วจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับมันจะคล้ายๆหัวเข็มหมุดกลมๆใสๆเล็กๆนะครับเล็กมากนะครับเล็กกว่าหัวไม่ขีดอีกนะครับแล้วก็เกาะอยู่ที่ใบนะครับเราสามารถเก็บออกไปถ้าเราไม่เก็บออกอีกไม่กี่วันเขาจะเป็นตัวหนอนนะครับหนอนตัวเนี้ยชอบใบอ่อนของมะสังแล้วถ้ากินทีนึงเนี่ยบางครั้งนี่กินหมดต้นเลยนะครับก็จะทำให้ต้นมะสังนี่โกรนไปเลยก็ต้องระวังให้ดีนะครับคือแมลงกินไปถ้าเราโดนกินไปแล้วเที่ยวแรกเนี่ยเที่ยวที่2ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับถ้าหนอนมากินอีกใบอ่อนในครั้งที่2อีกโอกาสที่มะสังจะตายมีสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงมะสังต้องระวังช่วงใบอ่อนของมะสังที่เริ่มแตกใหม่นะครับเราจะสังเกตง่ายๆนะครับบางครั้งเนี่ยจะเห็นผีเสื้อมาบินรอบๆต้นมะสังที่มีใบอ่อนนะครับช่วงนั้นน่ะเขาจะมาไข่ทิ้งเอาไว้นะฮะก็ป้องกันได้ด้วยการฉีดยาฆ่าแมลงป้องกันเอาไว้เลยช่วงที่มะสังเริ่มปลิใบอ่อนนะครับส่วนอัตราการผสมยาฆ่าแมลงก็ต้องดูตามฉลากที่กำหนดไว้ของแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับอีกอย่างหนึ่งโรคของมะสังก็คือโรคเน่านะครับบางคนก็เรียกว่าแคนเคอร์บางคนก็เป็นแผลเน่าที่ต้นยางมันจะไหลออกมาอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากถ้าเกิดขึ้นกับมะสังนะครับการรักษาเนี่ยรักษาจะค่อนข้างยากแล้วต้องใช้ยาเชื้อราให้ถูกต้องตามประเภทของเขานะครับสำหรับการป้องกันนั้นโดยส่วนตัวผมเองผมจะใช้ไตโคเดอร์มานะครับซึ่งไม่ค่อยมีอันตรายกับมนุษย์นะฮะผสมลดป้องกันเอาไว้หรือใช้ยาป้องกันเชื้อราลดเอาไว้โดยเฉพาะในฤดูฝนนะครับเป็นช่วงที่เชื้อรามันจะระบาดได้ง่ายนะครับการเลี้ยงมะสังนะครับ
เมื่อถึงเวลาสักประมาณ 2 ปีหรือ 3 ปีแล้วแต่ขนาดกระถางนะครับก็จำเป็นต้องเปลี่ยนดิน เพราะว่ามะสังเมื่อนำมาปลูกในกระถางเป็นบอนไซแล้วเขาจะแตกรากฝอยได้ดีนะครับอันเนี้ยถ้าเขาแตกรากฝอยได้ดีคือรอดแล้ว การเปลี่ยนกระถางเนี่ยตัดรากฝอยออกได้จำนวนเท่าที่เราต้องการนะครับและการเปลี่ยนดินมะสังนะครับจะมีข้อที่น่าสังเกตอยู่ 3 ข้อนะครับคืออย่างแรกถ้าเราจะเปลี่ยนดินมะสังนะครับให้งดปุ๋ยก่อนนะครับอย่าให้ปุ๋ย 15-30 วันก่อนเปลี่ยนดินเนี่ยไม่ควรให้ปุ๋ยทุกชนิดเลยนะครับกับมะสังนะฮะและเปลี่ยนในช่วงที่อากาศแห้งดินแห้งนะครับหมายถึงว่าช่วงที่หมดหนาวไปแล้วนะครับช่วงนั้นจะเหมาะมากนะครับแล้วก็การเปลี่ยนดินเนี่ยอดน้ำไว้หน่อยหนึ่งสัก2 วันให้ดินมันแห้งนะครับแล้วมันจะง่ายต่อการทำนะครับเมื่อดินแห้งแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนในช่วงที่มะสังใบแก่นะครับอันนี้ผมขอย้ำนะครับว่าเปลี่ยนในช่วงที่มะสังใบแก่ใบแก่หมายความว่าเป็นช่วงที่มะสังไม่ได้แตกใบอ่อนออกมาทั้งต้นอะไรอย่างนี้นะครับหรือเพิ่งริดใบไปแล้วแตกใบอ่อนมาใหม่ๆแล้วมาเปลี่ยนดินอันนี้ไม่เหมาะเลยนะครับเพราะจะทำให้มะสังอาจทิ้งกิ่งหรือตายได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนตอนช่วงใบแก่ให้ริดใบออกหมดทั้งต้นเมื่อเราริดใบออกหมดทั้งต้นแล้วก็ตัดหนามด้วยตัดหนามทิ้งไปเลยแล้วมันจะง่ายต่อการทำมะสังนะครับอันนี้เป็นวิธีการต่างๆนะครับในการดูแลมะสังนะครับมะสังเป็นพันธุ์ไม้ที่น่าเลี้ยงมากๆนะครับเมื่อเลี้ยงไปนานๆเนี่ยกิ่งเขาจะแก่ไปด้วยนะยิ่งนานวันผิวเขาแก่แตกเกล็ดมากขึ้นแล้วกิ่งก็แตกเกล็ดมากขึ้นมันแสดงถึงอายุของการสร้างนะครับเพราะฉะนั้นมะสังจึงเป็นพันธุ์ไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่านำมาทำบอนไซครับในคลิปต่อไปผมจะมาแนะนำลำดับที่ 2 คือต้นโมกแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ